รื่องที่2ครับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มอันนี้เห็นแล้วมันเป็นบทเรียนที่ต้องเรียนจริงๆนะโดยเมื่อวานนี้ครับศาลปกครองสูงสุดออกบัลลังก์นะครับออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาคดีระหว่างบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้ฟ้องกับคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา36แห่งพรบร่วมทุนระหว่างรัฐเอกชนพศ2562โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีนะครับกับพวกรวม2คนสรุปสาระสำคัญนะครับของคำพิพากษาเมื่อวานนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยกคำร้องของผู้ร้องและยืนนะครับตามศาลปกครองกลางที่ว่าการประกาศเชิญชวนให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มและเอกสารสำหรับการคัดเลือกเอกชนรวมถึงการปรับหลักเกณฑ์ข้อเสนอด้านเทคนิคไม่มีลักษณะที่เป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและเห็นชอบให้เอกชนที่ชนะการประมูลสามารถดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มได้ต่อไปนะเรื่องนี้เนี่ยดร.สามารถราชพลสิทธิ์นะครับในฐานะที่เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้น่าสนใจมากนะครับออกมาบอกเลยบอกว่าผลจากการแก้ไขหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการประมูลเนี่ยทำให้ประเทศไทยและคนไทยสูญเสียโอกาสอย่างมากมายนั่นก็คือนะครับบอกว่าความสูญเสียจากการที่ไม่สามารถเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกได้นะครับโดยแม้ว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกจะเสร็จสิ้นแล้วก็ตามแต่ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้เนื่องจากไม่มีผู้เดินรถนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะเขาจะให้ผู้ที่ประมูลสร้างนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับได้สิทธิ์ในการเดินรถด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งตะวันตกไม่จบนะครับเดินรถก็เดินไม่ได้นะครับอันนี้ก็เลยมีประเด็นนะครับอย่างไรก็ตามนะเวลานั้นนะครับคือการประมูลเนี่ยมีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ทำให้ไม่สามารถหาผู้เดินรถได้นะครับดังนั้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับรฟม.จึงได้มีการประเมินความเสียหายนะครับกรณีที่เปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกล่าช้าเนี่ยครับบอกว่าประเทศเนี่ยจะเสียหายสูงถึง 43,000 ล้านบาทนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเอาเพจขึ้นมาเลยครับค่าดูแลรักษาโครงสร้างงานโยธาส่วนตะวันออก495 ล้านนะครับอันนี้ก็จะแบ่งนะบอกว่าจะต้องไปดูแลสถานียกระดับ7สถานีเป็นเงิน103 ล้านนะครับแล้วก็บอกว่าจะเป็นเรื่องของค่าเสียโอกาสนะครับจากการเก็บค่าโดยสารจากรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกนะครับ 1,764 ล้านนะครับแล้วก็ยังมีค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจอีก 46,44 ล้านบาทนะครับอันนี้บอกว่ารฟม.ได้มีการประเมินค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจจากการประหยัดเวลาเดินทางการประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้พาหนะและการลดมลพิษเนี่ยนะครับสูงถึง 46,44 ล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตามนะดร.สามารถท่านก็ยังบอกนะครับบอกว่าบทเรียนจากการประมูลรถไฟฟ้าสีส้มตะวันตกเนี่ยนะครับการไม่ยึดมั่นในเกณฑ์ประมูลนะครับในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่2สัปดาห์ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทั้งที่รฟม.เนี่ยนะครับได้ใช้เวลาศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบเกือบ2 ปีแล้วถึงออกหลักเกณฑ์มาได้แต่สุดท้ายนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือล้มประมูลเสร็จสับเรียบร้อยไม่เท่าไหร่ครับกลับมาใช้กฎเกณฑ์มันหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าเกณฑ์เดิมเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยแต่แรกเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่เกณฑ์ใหม่ที่ได้รับการเปลี่ยนตามการร้องขอของใครก็ไม่รู้เนี่ยครับมันไม่เหมาะสมไงเลยทำให้เกิดการฟ้องร้องหลายคดีเป็นเหตุให้โครงการล่าช้าเหล่านี้เนี่ยถือเป็นบทเรียนสำคัญที่จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับอย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกก็คือสร้างเสร็จแล้วใช้ไม่ได้มันก่อให้เกิดความเสียหายมหาศาลนับเป็นบทเรียนที่จะต้องเรียนนะครับอันนี้สั้นๆนะแต่ได้ใจความที่ว่าก็คือว่าประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกวันนี้เราจึงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเวียดนามเนี่ยประเทศคู่แข่งของไทยแท้ๆเนี่ยนะครับแต่เวียดนามเนี่ยเขาอาจจะไม่มองนะว่าประเทศไทยไม่ใช่คู่แข่งเขาอีกแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเขาไปล้ำหน้าเราหลายขุมแล้วก็เวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ไฟฟ้าดับติดวันละหลายครั้งยังมีข่าวนะครับว่าการไฟฟ้าเวียดนามเนี่ยไปร้องขอให้บริษัทต่างชาติที่เขาไปลงทุนในประเทศเขาเนี่ยลดการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวันลงด้วยแต่นักลงทุนและบริษัทต่างชาติยังคงวิ่งเข้าไปลงทุนในเวียดนามแบบหัวกระไดไม่แห้งทำไมบุคคลระดับประธานาธิบดีนะครับหวอหวันเถียงนะครับแล้วก็เหงียนซวนฟุกของเวียดนามเนี่ยต้องลาออกจากตำแหน่งทำไมนะครับเวียดนามเนี่ยจึงสามารถใช้กฎหมายจัดการกับนางเจืองมีลานผู้มีบารมีในเวียดนามได้หลังจากที่เธอถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินจำนวนที่สูงถึง 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่มากไม่น้อยครับ 456,250 ล้านบาทแล้วประเทศไทยล่ะครับเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมนะครับเราจะไม่วิ่งนำหน้าใครแล้วใช่ไหมเราจะตามหลังเขาทั้งหมดทุกสิ่งอย่างใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น1เรื่องนะครับส่วนอีก1เรื่องที่พี่ต้นบอกไว้นะว่าในอีกไม่กี่ปีเนี่ยนะครับน้ำมันจะล้นโลกประเด็นก็คือว่าเมื่อน้ำมันล้นโลกแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้ใช้น้ำมันถูกไหม
เมื่อคืนนี้ตอนค่ำๆไปเจอนะครับรายงานชิ้นหนึ่งของสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA นะครับเผยแพร่รายงานที่มีชื่อว่า OIL 2024นะครับระบุว่าปริมาณการผลิตน้ำมันทั่วโลกนะครับณเวลานี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่สูงขึ้นนำโดยสหรัฐอเมริกานะครับโดยคาดว่าปริมาณน้ำมันดิบจะมากกว่าความต้องการของตลาดไปจนถึงปลายทศวรรษนี้นะครับซึ่งก็จะส่งผลทำให้การผลิตน้ำมันสำรองบนโลกใบนี้เนี่ยดีดขึ้นไปแตะระดับสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและอาจจะส่งผลกระทบต่อการจัดการทางด้านการตลาดของ OPEC Plus นะครับ IEA บอกว่าการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาครวมถึงการใช้เทคโนโลยีสะอาดแล้วก็การประหยัดพลังงานที่มีมากขึ้นส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญและสถานการณ์ที่ว่านี้เนี่ยจะดำเนินต่อไปจนถึงปี2573นะครับความเติบโตความต้องการน้ำมันนะครับจะชะลอตัวลงก่อนที่จะแตะระดับสูงสุดที่ประมาณสัก106ล้านบาร์เรลต่อวันภายในปี2573นี้สำคัญที่สุดก็คือว่าในปี2573เนี่ยกำลังการผลิตน้ำมันโลกจะเพิ่มขึ้นแตะเกือบ114ล้านบาร์เรลต่อวันขณะที่ในเวลานั้นเนี่ยก็คือปี2573เนี่ยนะครับความต้องการน้ำมันทั่วโลกเนี่ย IEA คาดการณ์ไว้บอกว่าต้องการเพียงวันละ8ล้านบาร์เรลแต่ผลิตได้ถึง114ล้านบาร์เรลสถานการณ์นี้จะส่งผลให้กำลังผลิตน้ำมันสำรองแตะระดับสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับอันนี้ก็น่าสนใจและบอกแม้ว่าประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับอย่างเอเชียโดยเฉพาะจีนและอินเดียจะมีส่วนช่วยทำให้ความต้องการของน้ำมันโลกเติบโตขึ้นเนี่ยแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับความต้องการน้ำมันในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยกลับจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ IEA จึงเตือนบรรดาบริษัทผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ให้เร่งปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจเพื่อสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รายงานฉบับนี้นะครับ OIL 2024เนี่ยมีขึ้นขณะที่ประเทศต่างๆเนี่ยกำลังมีความพยายามที่เปลี่ยนผ่านจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหันไปส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสะอาดและก็ประหยัดพลังงานเนื่องจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นถ่านหินน้ำมันก๊าซนะครับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดวิกฤตทางสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้การประชุมคอปนะครับหรือว่า Conference of the Party นะครับครั้งที่28ณนครดูไบเมื่อปลายปี2566ที่ผ่านมายังมีฉันทามติร่วมกันว่าภายในปีคศ2050หรือปีพศ2593โลกจะต้องยุติการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลอย่างสิ้นเชิงนะครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคำถามที่ตามมาก็คือแล้วโลกจะไปทางไหนปริมาณแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่หมดสภาพจะกลายเป็นขยะกองโตๆชาวโลกจะจัดการยังไงนะครับแล้วก็ประเทศไทยมีการเตรียมตัวไว้แล้วหรือยังครับพี่ต้นครับพี่ถาครับน้องมวยครับครับแม่ขอบคุณครับสุดยอดครับขอบคุณค่ะพี่ต้อมมาสดอย่างนี้ดูกระฉับกระเฉงแล้วรัฐบาลเขาจะว่ายังไงเดี๋ยวเราว่ากันเนาะพี่ต้อมวันหลังเรามาตามกันอีกทีนะครับแต่ขอบคุณนะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้หลังจากข่าวเที่ยงได้นำเสนอไปแล้วว่าคุณผู้ชมสามารถจะถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ค่ะพี่สถาพรก็ฝากไปถึงวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรและทันทีครับเพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรอาสาเป็นตัวกลางตามที่ท็อปข่าวเที่ยงได้เรียกร้องไปรวบรวมรายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง 20,000 รายชื่อเพื่อเข้าชื่อกันถอดถอนนายปฏิพัฒน์สันติพาดาครับขอบพระคุณมากที่ท่านดูรายการเราเอาล่ะนะคะนี่คือทั้งหมดของท็อปข่าวเที่ยงนะคะวันนี้เรา4คนแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ